เริ่มเปิดไมค์นะคะขอโทษด้วยสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่เว็บ i นาร์นะคะเรื่องบทบาทของ Open Banking ต่อวิวัฒนาการทางการเงินของไทยนะคะในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย Open Banking ก็มีความก้าวหน้าอย่างมากในหลายทวีปทั่วโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นยุโรปอังกฤษหรือว่าอเมริกาเองแต่ว่าในอาเซียนเนี่ยเรากลับยังไม่เห็นอะไรมากแล้วก็ดูเหมือนจะมีความท้าทายหลายด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎเกณฑ์ต่างๆหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของภาคการเงินจากที่เมื่อก่อนเนี่ยคนชอบที่จะเดินเข้าสาขาธนาคารตอนนี้ก็ไปทำธุรกรรมแบบดิจิทัลซึ่งบทบาทของ Open Banking เนี่ยก็น่าจะเข้ามาต่อยอดบริการทางการเงินได้อีกหลายอย่างนะคะเพื่อเปิดโอกาสให้คนอีกมากสามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์ทางการเงินได้ง่ายขึ้นวันนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษจริงๆนะคะเพราะว่าเราได้แขกพิเศษซึ่งเป็นผู้นำอันดับต้นๆของฟินเทคเมืองไทยเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ทอมมี่คุณธนานะคะหรือว่าคุณทวีชัยจากบริษัท T2P นะคะในที่มาจากทั้งภาคธุรกิจฟินเทคแล้วก็ธนาคารมาอยู่ในเวทีเดียวกันซึ่งก่อนที่เราจะเริ่มนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำแขกของเราในวันนี้ก่อนนะคะท่านแรกเนี่ยคือคุณธนาหรือว่าพี่ทอมมี่นะคะเป็นประธานบริหารของบริษัทกสิกรไลน์ซึ่งเป็นบริษัทที่ธนาคารกสิกรไทยร่วมกับบริษัทไลน์นะคะจัดตั้งขึ้นมาเพื่อทำดิจิทัลแบงก์แล้วก็พี่ทอมมี่เนี่ยก็ยังเป็นอดีตคนที่พัฒนา SCB Easy นะคะแล้วก็เป็นหัวหน้าของ Digital Banking Platform ของ SCB อีกด้วยค่ะท่านที่สองนะคะคือคุณทวีชัยภูรีทิพย์นะคะซึ่งเป็นประธานบริหารบริษัท T2P ผู้ให้บริการ e-money อิสระรายใหญ่ที่สุดของไทยนะคะนอกจาก e-money แล้วเนี่ยก็ยังมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Payment Gateway หรือว่า Deep Spark นะคะซึ่งเป็นบริษัทปล่อยสินเชื่อขนาดเล็กโดยใช้ AI ค่ะส่วนนัทเองนะคะชื่อนัทริยาวิทยาธนาเศรษฐ์นะคะเป็นนักลงทุนจาก Beacon VC ซึ่งเป็นกองทุนของธนาคารกสิกรไทยนะคะที่เอาไว้ลงทุนในบริษัทสตาร์ทอัพแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของบริษัทบางคัสค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในสปอนเซอร์ของงานในวันนี้นะคะและที่ขาดไม่ได้นะคะก็อีกผู้สนับสนุนหนึ่งของเราก็คือบริษัท Apex นะคะซึ่งเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรเราตั้งขึ้นมาเพื่อพัฒนาการเชื่อมระบบการเงินของอาเซียนภายใต้ Open Banking ค่ะซึ่งองค์กรนี้นะคะก็เกิดขึ้นจากความร่วมมือของธนาคารกลางสิงคโปร์ World Bank แล้วก็ ASEAN Bankers Association ค่ะสำหรับ agenda ในวันนี้นะคะเดี๋ยวทาง Apex เนี่ยจะมากล่าวสั้นๆเกี่ยวกับแพลตฟอร์มของเขาแล้วก็เงินทุนสำหรับสตาร์ทอัพที่กำลังทำโซลูชันเกี่ยวกับ Open Banking นะคะประมาณ5นาทีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเข้าสู่ช่วงบทสนทนากับคุณธนาแล้วก็คุณทวีชัยค่ะแพรมเดี๋ยวช่วงที่ Apex พูดนะคะจะเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าหลังจากนั้นจะเป็นภาษาไทยค่ะPrem, I'd like to turn over the mic to you. If you could introduce yourself a little bit and what Apex does, that would be really appreciated. Thank you. Thank you for the introduction. And Jean, can you put up the slides? So I'm going to today talk about Apex. Apex is a platform which is provided by AFIN, which is supported by the Monetary Authority of Singapore. And it's a marketplace where the fintechs and so it's also supported by the Asian Bankers Association, the IFC, and the MAS. It's the corporate founding is done by AMTD and by MasterCard. There are a number of strategic partners like SFA, which is the Singapore FinTech Association, MasterCard, Brancas, BNY Mellon, AWS, AMTD, and Experience. So we not only have global recognition, we have global partners which support this platform. We have got the consortium members are companies like Virtusa, Deloitte, Percipient, and Fidor, and they all form the group which supports the Apex platform. So can we go to the previous slide, please? Okay, so the marketplace, what does it do? The fintechs and the financial institutions both need to talk to each other. So the marketplace provides that the financial institutions
put in their problems, the fintechs can come and can solve for those problems. We provide a sandbox which allows the people to come and do their prototypes very quickly using the synthetic data that is provided. And the solution and the time to market between the financial institutions and the fintech is then greatly reduced. So that is the platform that we use, and everybody who's now who are looking for solutions from a fintech part or wanting to provide, and financial institution looking for solutions can come to this platform. Can we go to the third slide? And what do we do? What is the Apex Care that has been put in is giving 6 months free access to the Apex platform for people who get registers, complimentary insurance top up for employees supported by Prudential, and complimentary cloud credit by AWS. This is all in line with what we want to do for people who have been impacted, the fintech industry, which has been impacted by the COVID problem. So besides this, we have other supporting monetary grant which is there. Can we go to the next one? So we have the the AMTD ASEAN Solidarity Fund, which is giving $50 million to the for the fintechs, and they are able to get $4 million for business growth, in which from $40,000 onwards, the fund is being given to the fintechs who are registered on the Apex platform and are, of course, Singapore based. Then there is additional thing on funding up to taking up trainees, and up to $1,000 per month is given to those so support that talent which is now coming into the industry and wants to join the industry. So the other scheme is about providing the Solidarity Fund, which is a scheme which is for the fintechs again, which provides partnerships of existing equity participation by AMTD for fintechs who need startup money now or need more funds to keep their business going. So those are the two great funding which is available on the platform, and we would really encourage people to come and look at that. Next slide, please. There are special programs which are provided where Google and AWS is also giving help to the fintechs to subscribe to it, and they give credits and monetary write-offs on when you use these things. And of course, from a workspace promotion also, Ascendas, Singbridge is providing in India, China, and Singapore some discounts on the office space which is provided by the for the companies. So this is the overall funds which are available for anybody who's in this space to uplift the financial industry right now and the fintech industry to help them go through the COVID problem. We also have a huge community online community where people can go meet people, learn, share knowledge, and able to then upgrade themselves for the problems which are happening right now, so that they can skill themselves, understand new issues, solve for them using this community problem. So that is my presentation. Any questions, please? Thank you. We'll be sending out the slides after this. Thank you so much, Prem, for joining. หลังจากนี้นะคะเดี๋ยวจะเป็นช่วงบทสนทนาหากใครมีคำถามนะคะสามารถพิมพ์ลงไปในช่อง Q&A ได้เลยนะคะแล้วก็เราจะพยายามตอบคำถามในนี้นะคะแล้วก็แต่ถ้าเราตอบไม่ได้หรือเวลาไม่พอเราจะไปไล่ล่าสปีกเกอร์นะคะแล้วก็ช่วยตอบกลับหลังจากนี้ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะคำถามแรกที่อยากจะถามเนี่ยอยากจะถามคนที่เคยอยู่แบงก์มาก่อนนะคะก็คือคุณพี่ทอมมี่นั่นเองนะคะSCB เนี่ยเมื่อปีที่แล้วเดือนพฤษภาคมเป็นแบงก์แรกของไทยที่จัดตั้ง Developer Portal นะคะหรือว่าเปิด API ให้บุคคลภายนอกสามารถเข้ามาถึงข้อมูลของแบงก์ได้อยากจะถามพี่ทอมมี่ว่า Open Banking เนี่ยมันคืออะไรอะคะแล้วทำไมเราต้องแคร์ด้วย Open Banking คืออะไรจริงๆคำว่า Open Banking นะครับคุณนัท
มันเป็นคำกว้างเหมือนกันเลยอาจจะต้องมาตีนัยว่าเปิดแค่ไหนเพราะบางคนอาจจะคิดว่าแบงก์ต้องเปิดสนิทในทุกๆด้านแต่ผมอาจจะยังไม่กระโดดเข้าไปในคำว่านัยของ Open Banking ดีกว่านั้นเดี๋ยวเรามาถกกันต่อแต่เมื่อกี้ก็ถามมาว่าใช่ที่ตอนอยู่ทาง SCB เองได้เปิด Developers Portal จะบอกว่า Open Banking ไหมผมอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะตีความ Open แค่ไหนแต่ว่าที่ไปที่มาของแบงก์ใหญ่อะหลักๆก็จะเห็นหลายๆแบงก์รวมถึง SCB เองก็มองว่าณตอนนั้นเราต้องการให้เป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศของเศรษฐกิจข้างนอกก็ใช้คำว่า ecosystem หลายๆแบงก์ทั่วโลกก็บอกว่าทำไงให้เราเข้าถึง ecosystem ต่างๆได้มากกว่าแค่บริการธนาคารอย่างเดียวแน่นอนจริงๆแบงก์ก็ติดต่อแล้วก็ต่อติดกับบริการอื่นๆเต็มไปหมดอยู่ละการจ่ายบิลการจ่ายเงิน payment เป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งที่เราทำให้หลายๆธุรกิจอยู่ละแล้วมันก็มีการติดต่อการต่อระบบกับแบงก์อยู่เยอะแต่สิ่งที่อันนึงเห็นได้ชัดคือว่าถ้าแบงก์เนี่ยไม่มองว่าการต่อเข้าไปกับบริการต่างๆธุรกิจต่างๆเนี่ยมองให้มันเป็นผมใช้คำว่าเป็นมาตรฐานเขาใช้คำว่า standardization แล้วกันทุกครั้งที่แบงก์อยากจะต่อกับใครเมื่อกลายเป็นงานที่ไม่เล็กพอสมควรต่อกับธุรกิจเจ้าหนึ่งก็ใช้เวลาต่อกัน3 เดือน6 เดือน1 ปีเป็นเรื่องปกติมากๆงั้นวันที่แบงก์ใหญ่อยากบอกว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งของ ecosystem เนี่ยเราอยากประติดประต่อเป็นส่วนหนึ่งของหลายๆธุรกิจพร้อมกันเราก็ต้องมีคำว่า standardization ในวิธีการต่ออาจจะเป็นแบงก์อาจจะเห็นได้ในการทำการจ่ายเงินไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบิลหรือว่าอาจจะการจ่ายเครดิตการ์ดมันก็มีมาตรฐานที่ชัดเจนแต่ถ้ามันในท่าอื่นๆเนี่ยมันเริ่มมีความหลากหลายเยอะละจะต่อดึงลูกค้าจากแบงก์ออกมายังไงจะต่อเข้าไปในแบงก์เพื่อคล้ายๆต่อเข้าไปเห็นข้อมูลของลูกค้าต่างๆยังไงแล้วเราก็เห็นว่าในหลายๆโปรเจกต์ที่แบงก์เริ่มพัฒนากับพันธมิตรต่างๆเริ่มมีเยอะมากเลยทุกๆครั้งที่เรามองว่าโหต้องมาเป็นโปรเจกต์ของมันเองเนี่ยมันเหนื่อยเลยเป็นจุดแรกก่อนเลยก็คือว่าทำยังไงให้เรามีมาตรฐานในการต่อซึ่งผมยังไม่พูดว่ามันโอเพนแต่อย่างน้อยมันเป็นสแตนดาร์ดซึ่งสิ่งที่เห็นว่าเป็น developers portal เป็นสแตนดาร์ดที่ทุกคนสามารถเข้ามาต่อได้ชัดเจนแล้วเป็นสแตนดาร์ดที่สร้างเพื่อที่สามารถต่อได้หลายๆธุรกิจหลายๆแบบคือบางครั้งถ้าเรามองโจทย์เราก็โยนไปให้ว่าจงต่อกับห้างหนึ่งแล้วกันแล้วก็บางครั้งจะดีไซน์ให้วิธีการต่อได้แค่ห้างนั้นห้างเดียวบางครั้งเราลืมคิดว่าทำยังไงให้มันเป็นวิธีที่ธุรกิจหลายๆแบบบริการหลายๆแบบสามารถเข้ามาต่อกันในวิธีเหมือนกันเราจะได้ไม่ต้องมีแรงคนแรงเวลาแล้วก็แรงต่างๆเพื่อทำให้การต่อตรงนั้นเกิดขึ้นนั่นก็คือคล้ายๆเป็นโจทย์แรกแหละที่พยายามแก้แล้วก็เลยออกมาเป็นสิ่งที่เรียกว่า developer portal ก็เป็น standard ที่ทุกคนสามารถเข้าไปดูแล้วรู้แล้วว่าสามารถเข้ามาต่อกับแบงค์เนี่ยมาต่อยังไงแต่เมื่อกี้นะถามว่าแล้วมันเปิดแล้วเปล่าทุกคนเข้ามาต่อได้หรือเปล่าอันนั้นเป็นโจทย์ใหญ่หนึ่งที่ผมคิดว่ายังตีไม่ขาดสนิทเพราะว่าบอกว่าเปิดให้ทุกคนไหมเปิดให้ทุกคนมาลองต่อแต่ว่าให้มาต่อจริงหรือเปล่าเนี่ยเป็นคำถามใหญ่ว่ามันจะโอเปิลถึงแค่ไหนใครก็ได้เลยจริงๆหรือเปล่านี่เป็นข้อมูลการธนาคารนะเข้าถึงมันก็มีเรื่องความปลอดภัยเรื่อง privacy แล้วก็เรื่องคล้ายๆเรื่องถูกการกำกับถูกตามกฎหมายหรือเปล่ามีอีกเยอะพวกนั้นอาจจะมาคุยกันในภาพ Open Banking ใหญ่ๆแต่เดี๋ยวพูดยาวไปขอพูดทีละสเต็ปก่อนแล้วกัน ได้ค่ะเพื่อให้เป็นให้คนฟังเข้าใจนะคะเวลาต่อจากแบงก์เนี่ยมันใช้เวลานานแค่ไหนอยากจะถามมุมมองฟินเทคนิดนึงค่ะพี่ทวีชัยว่าเวลาอย่างพี่ทวีชัยทำ wallet สักอันหรือ payment gateway สักอันนึงเนี่ยมันใช้เวลานานแค่ไหนคะอันนี้แล้วแต่แบงค์นะครับหลายแบงค์ก็สแตนดาร์ดไม่เหมือนกันนะครับแต่อย่างที่เมื่อกี้คุณธนาบอกเลยนะคือจริงๆผมว่า3 เดือนนี่เร็วนะฮะบางอันเนี่ยเราเข้าคิวกันเป็นปีกว่าจะได้เชื่อถ้ามันมีพวกนี้เข้ามาเนี่ยก็ถ้ามันเป็นสแตนดาร์ดแล้วเราเห็นก่อนรู้ก่อนผมคิดว่าก็ดีฮะจะได้การเชื่อมต่อเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นขอบคุณค่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปเข้าฝั่ง FinTech นะคะอยากถามพี่ทอมมี่อีกเรื่องหนึ่งก็คือOpen Banking มันจะเข้ามามีบทบาทยังไงบ้างนะคะกับการพัฒนาบริการทางการเงินหรือว่าผลิตภัณฑ์ทางการเงินของแบงก์ในอนาคตคือการเปิดตัวเองเนี่ยมัน
มันเป็นการขยายความของคำว่าแพลตฟอร์มซึ่งหลายๆแบงก์จริงๆในบริการของธนาคารเนี่ยมันมีบริการฐานไม่ค่อยกี่อันน่ะเนาะธนาคารก็สามารถรับลูกค้าเข้ามาได้ยืนยันตัวตนลูกค้าคนหนึ่งแล้วนอกจากนั้นก็เป็นที่ที่เก็บเงินของลูกค้านะแล้วเป็นที่ที่ลูกค้าขยับเงินไปมาไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินการโอนเงินหรือเป็นการกู้เงินมันมีไม่กี่บริการหลักๆอยู่ที่ธนาคารหนึ่งมันเหมือนเป็นพื้นฐานที่คล้ายๆที่เก็บความปลอดภัยของเงินที่ขยับเงินไปมาแต่ว่าทุกอย่างในโลกเราเนาะในเศรษฐกิจเรามันก็มีส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเงินถึงแม้เราจะไปเที่ยวจะไปกินจะไปทำอะไรก็แล้วแต่มันก็มีส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการขยับเงินเกิดขึ้นอยู่เยอะเลยเงินเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของทุกๆธุรกิจการที่ทำให้ธนาคารเปิดขึ้นได้มันสามารถทำให้ต่อเชื่อมกับบริการการเงินได้ง่ายขึ้นสามารถทำให้หลายบริการที่ไม่ใช่เรื่องการเงินนะหลายบริการสามารถทำให้บริการของตัวเองผมใช้คำว่าประสบการณ์ของบริการนั้นราบรื่นขึ้นถ้าสามารถไปติดต่อแบงกิ้งได้ยกตัวอย่างดีกว่าไม่งั้นพูดแล้วมันอาจจะลอยๆเรานั่ง Grab กันบ่อยอยู่แล้วทุกคนในการนั่ง Grab ของคนส่วนมากเนี่ยเราไม่เคยคิดถึงจ่ายเงินค่าแท็กซี่อยู่แล้วเนาะมันเกิดขึ้นข้างหลังเพราะว่าเราไปประติดประต่อตรงนั้นมันถูก connect ไปเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะผูกบัตรหรือผูกเข้าwallet หรืออะไรสักอย่างก็คือว่าบริการนั้นเนี่ยเรียกรถขึ้นรถถึงบ้านลงจากบ้านไปเลยดีสบายจังเราไม่เห็นต้องสนใจในเรื่องการเงินเรื่องธนาคารเรื่องอะไรข้างหลังที่มันต้องเกิดขึ้นเลยทำให้ประสบการณ์เขาดีขึ้นทำให้เขาสามารถเข้าถึงลูกค้าได้ดีขึ้นมันมีหลายๆอย่างเต็มไปหมดที่ต้องการต่อให้บริการทางการเงินที่ปฏิบัติต่อบริการเขาทำให้มันง่ายขึ้นแล้วมันก็สามารถให้คนสามารถหานวัตกรรมใหม่ๆหาวิธีคิดบริการที่ราบรื่นขึ้นอยู่เยอะถ้าสามารถต่อถึงแบงกิ้งได้มันก็เลยเป็นสิ่งที่ถ้าแบงก์เปิดให้ต่อได้ง่ายขึ้นคนที่ทำบริการข้างบนเนี่ยสามารถมาเชื่อมต่อแล้วทำบริการตัวเองได้ราบรื่นขึ้นอยู่เยอะพอสมควรก็ทำให้บริการแบงกิ้งเข้าถึงคนเยอะขึ้นด้วยขอบคุณค่ะซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถามว่าคนที่ทำสตาร์ทอัพหรือว่าบริษัทเทคโนโลยีเนี่ยที่มาแตะในเรื่องการเงินปกติเราก็จะเรียกว่าฟินเทคเนาะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่เมืองไทยก็จะเป็นบริษัทpayment ซะส่วนใหญ่นะคะอย่าง T2P เองก็เป็นเจ้าแรกๆในประเทศเลยที่เริ่มทำ wallet หรือว่า payment gateway ซึ่งทำให้คนที่ขายของออนไลน์สามารถรับเครดิตการ์ดได้ง่ายขึ้นถ้าเราหันไปดูประเทศที่เคยเปิดOpen Banking หรือว่ามีกฎเรื่องนี้ออกมาในอย่างเช่นอังกฤษนะคะหลังจากที่เขาออกกฎหมายบังคับให้แบงก์เปิด API ให้บริษัทภายนอกสามารถเข้ามาดูข้อมูลของลูกค้าได้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดธุรกิจใหม่อีกมากมายไม่ว่าจะเป็นแอปที่รวบรวมข้อมูลทางการเงินของลูกค้าเรียกว่าลูกค้าเข้าแอปเดียวสามารถเห็นยอดการเงินทุกอย่างไม่จำเป็นต้องไปเปิดทีละแอปเนาะหรือว่าบริษัทเทคใหญ่ๆอย่าง Google เองหรือ Facebook เองที่หันมาเล่นในตลาดการชำระเงินมากขึ้นอย่าง Google เองก็มีการ launch wallet ที่ทำให้ลูกค้าสามารถจ่ายเงินผ่านอีเมลได้นะคะถ้าเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเทรนด์ในเรื่องการ open banking ก็ตามหรือว่าการเปิดAPI ทำconnect กับบริษัทข้างนอกของแบงก์เองก็ตามเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับบริษัท FinTech ของไทยยังไงบ้างนะคะคุณทวีชัยเอาเป็นผลกระทบกับผมก่อนนะคือจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นบริษัท FinTech ส่วนใหญ่ที่อาจจะเริ่มต้นจากการเป็น Payment Company มาซะเยอะเนี่ยจะเป็นเพราะว่าเรื่องการเข้าถึง API คือการเชื่อมต่อกับการทำธุรกรรมพวกนี้มันยังมีได้น้อยนะครับแล้วก็แบงค์เนี่ยแต่เดิมก็จะมี API เฉพาะส่วนนี้แหละก็คือการชำระเงินนะครับที่เป็น standard ให้เราเข้าถึงแล้วก็ช่วงก่อนเนี่ยพวก forecast จากต่างเนี่ยอย่างมันก็จะมี research ว่าpayment industry นี่กำลังโตขึ้นนะครับก็ forecast กันว่าอย่าง APAC ของเราเนี่ยน่าจะเกิน1 trillion นะครับในช่วงประมาณช่วงนี้แหละคือช่วงสมัยก่อนในสตาร์ทอัพเวลาเข้ามาก็เนี่ยแหละopportunity ใหญ่นะครับแล้วก็วิธีการเข้าถึงก็เข้าถึงได้ไม่ยากนะครับแต่ว่ามันก็ยังเป็นประเภทแบบ simple transaction นะครับก็คือแค่ payment ธรรมดาอันนี้ถ้าเกิดถามว่าเฮ้ยแล้วถ้ามี
ไอ้พวกOpen API พวกนี้ Open Banking API เข้ามามันจะช่วย FinTech ยังไงบ้างแล้วก็มีผลกระทบกับ FinTech ที่อยู่กันตอนนี้กันยังไงบ้างคือถามผมนี่คือมันน่าจะช่วยเราได้เยอะนะครับแล้วก็จริงๆก็นะเราก็มันก็ขึ้นอยู่กับหลายแฟกเตอร์นะครับว่าแบงค์เนี่ยจะโอเพนขนาดไหนที่เมื่อกี้คุณธนาว่านะครับคือเริ่มต้นอาจจะเป็น API การทำโอนเงินการเข้าถึงการทำ transaction payment ปกตินะครับแต่ถ้าพอเริ่มมีท่าแปลกๆขึ้นมาแล้วมี API เพิ่มขึ้นมาให้เราสามารถเข้าถึงได้เนี่ยจริงๆสตาร์ทอัพอย่างพวกเราเนี่ยก็สามารถเอาไปพลิกแพลงทำอย่างอื่นได้เยอะคือปัจจุบันนี้อย่างพวกผมเวลาอยากจะทำอะไรที่แปลกทีนึงเนี่ยก็ต้องคิดกันเอาเองนะครับแล้วก็พยายามจะไปหาทางเชื่อมกับแบงก์ซึ่งบางทีก็ได้บ้างไม่ได้บ้างหรือว่าถ้าไม่มีให้เชื่อมก็ต้องไปหาทางทำเองแล้วก็มันก็จะมีเรื่องอื่นๆนะฮะเรื่องพวก compliance คืออย่างพวกผมนี่เป็นพวกที่อยู่ under การกำกับของแบงก์ชาตินะฮะเวลาเราจะทำอะไรทีก็จะต้องไปคุยกับแบงก์ชาติเวลาถ้าเราจะทำอะไรที่ท่าพิสดารขึ้นมาด้วยตัวเราเองเนี่ยเราก็ต้องไปนั่งเสียเวลาทำ clarification กับแบงก์ชาติกันนี้ถ้าเกิดว่าเราสามารถไม่ต้องมาทำเองอะแล้วเราไปทะลุผ่านแบงก์แล้วแบงก์มี API ให้เราเชื่อมทำธุรกรรมแปลกๆได้นี่ก็เยี่ยมไปเลยผมคิดว่าคือถ้ามันมีแบบนั้นจริงเนี่ยแล้วแบงก์เปิดให้เราเข้าทำได้มากขึ้นเนี่ยผมว่าเราน่าจะเห็นสตาร์ทอัพฟินเทคเนี่ยสามารถที่จะทำบริการใหม่ๆขึ้นมาได้เยอะเพราะที่ผ่านมานี่หลายตัวเนี่ยที่ตั้งท่าจะเกิดแต่ว่าเกิดไม่ได้เพราะว่าไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลไม่สามารถทำธุรกรรมบางอย่างได้ครับก็ถ้ามีในเมืองไทยผมว่าเราน่าจะเห็นอะไรดีๆหลายอย่างขึ้นมานะครับในบ้านเราครับค่ะแล้วในมุมมองของคุณทวีชัยเองเนี่ยคิดว่าในยุคต่อไปอะค่ะหลังจากที่ยุคแรกใน FinTech 1.0 ละกันเราเห็นพวก Payment Company เยอะมากในยุคต่อไปFinTech เนี่ยจะหน้าตาแบบไหนหรอคะครับคือยุคแรกๆนะคือถ้าถามผมเนี่ยเราเป็นพวกยังไม่อยากเรียกตัวเอง 1.0 นะฮะคือเป็นพวกที่เข้ามาก่อนเราเรียกว่าเราพยายามทำในสิ่งที่คล้ายๆกับแบงก์ถ้ามองดูรูปแบบเนี่ยจะเรียกว่า co-opetition ก็ได้มั้งคือเราเหมือน work กับแบงก์แต่แข่งกับแบงก์ไกลๆทำอะไรที่แบงก์ทำอยู่แต่อยากจะทำให้มัน efficient กว่าทำให้มันเรียกว่า user friendly มากกว่านะครับแต่ว่าในเราจะอยู่ได้ด้วยการไปเจาะในกลุ่มฐานตลาดที่แบงก์เขาไม่ได้ทำนะครับอันนี้เป็นของแบงก์สูงที่มากแต่ผมว่าในอนาคตถ้าเกิดว่าเราได้มีโอกาสทำในพวกใช้ Open API พวกนี้จริงๆเนี่ยคือผมว่าโมเดลมันน่าจะเปลี่ยนสตาร์ทอัพอย่างพวกผมเนี่ยคงจะเรียกว่า cooperate กับแบงก์มากขึ้นคือได้ทำเซอร์วิสให้กับแบงก์ช่วยกับแบงก์คือเราจะมีเซอร์วิสใหม่ๆผมคิดว่าแบงก์เองจะได้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ฐานลูกค้าใหม่นะครับหรือว่าเอาเซอร์วิสที่แบงก์มีอยู่เดิมแต่ไปถึงกลุ่มลูกค้าบางกลุ่มที่แบงก์อาจจะไม่ถึงครับก็เป็นลักษณะที่ว่าเวิร์กร่วมกันพายใหญ่ขึ้นแล้วก็กินพายร่วมกันนะครับค่ะซึ่งจริงๆก็น่าคิดเนาะว่าอย่างที่พี่ทอมมี่บอกว่าการเปิด Open Banking อ่ะมันทำให้คนสามารถเข้าถึงข้อมูลของแบงก์ซึ่งแบงก์เองก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเปิดเยอะแค่ไหนแล้วจะเปิดให้ทุกคนเข้ามาเลยหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะเพราะมันก็มีเรื่องกฎหมายหรือว่า compliance ที่ต้องคิดคราวนี้ที่ผ่านมาค่ะการที่แบงก์เนี่ยถือส่วนแบ่งตลาดของบริการทางการเงินเยอะน่าจะเป็นเพราะว่ามีลูกค้าเยอะแล้วก็มีฐานข้อมูลเยอะเพราะฉะนั้นฐานข้อมูลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญการที่จะเปิดให้คนอื่นมาแตะฐานข้อมูลลูกค้าเนี่ยมันจะทำให้แบงก์เสียลูกค้าไปหรือเปล่าคะอันนี้เป็นคำถามของคุณมาโนนะคะแล้วก็แนทเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าแบงก์มองเรื่องนี้ยังไงในเรื่องคู่แข่งไม่รู้ว่าใส่หมวกแบงก์อยู่แล้วเปล่าแต่ว่ายกตัวอย่างอันหนึ่งแล้วกันก็ว่าเมื่อกี้เห็นถามมาด้วยว่าคุณมาโนถามมาว่าอยากได้ API แบบไหนเมื่อกี้คุณทวีชัยบอกว่าเฮ้ยเมื่อกี้นะถามว่า 1.0 2.0 3.0 มันจะไปถึงแค่ไหนผมก็ยกตัวอย่างที่ตัวเองนั่งอยู่ณตัวนี้ซึ่งเป็นบริษัทกสิกรไลน์บอกว่าเป็น FinTech ไหม
ก็น่าจะเป็นต่อกับแบงค์ไหมต่อกับแบงค์เยอะเลยต่อกับแบงค์กสิกรนะครับต่อ API อะไรบ้างต่อกับทุก API เลยเพราะว่าบริการที่เราจะให้ก็คือบริการดิจิทัลแบงค์ผ่าน Line คือเอาจริงๆมันก็คือจะเป็นแบงค์แต่จะเป็นข้างหน้าแบงค์อีกแบบหนึ่งในที่ใหม่ที่ลูกค้านั่งอยู่อันนี้ก็ผ่าน messaging platform แต่บริการเท่าไหร่เหมือนแบงค์เลยงั้นก็เป็นเริ่มถามแล้วมันจะมาแข่งกับแบงค์แม่แบงค์ลูกแบงค์อะไรยังไงดีคนที่เป็นตัวแบงค์ใหญ่เนี่ยมาเปิดแพลตฟอร์มแล้วคนสามารถเอาไปทำสิ่งที่มาเหมือนกับเขาเลยแข่งขันกับเขาเลยหรือเปล่าในมุมกสิกรไลน์เองไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะผู้ถือหุ้นมันก็คือคนที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มต่างๆตรงนั้นอยู่แล้วแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยถามมามันก็จะถามไปถึงยุทธศาสตร์หลักๆแล้วทำไมแบงก์ใหญ่ถึงอยากจะต้องเปิดหรือว่าแบงก์ใหญ่อยากเปิดหรือเปล่าเพราะว่าถ้าถามคำถามนั้นลึกๆตัวผมเองก็ไม่ได้มีคำตอบที่ดีขนาดนั้นบางครั้งที่เห็นอยู่ณตอนนี้เหมือนคล้ายๆว่าโลกมันผลักให้เราต้องไปทางที่เปิดแต่บอกว่าณไปวันนั้นไปข้างหน้าที่ต้องเปิดสุดๆเพราะว่าถ้ามีแบงก์ A เปิดแบงก์ B ไม่เปิดเนี่ยทุกคนก็ไปต่อกับแบงก์ A หมดถูกไหมแล้วแบงก์ B เนี่ยอยู่ดีๆก็จะเริ่มหายไปเพราะว่าเขาไม่สามารถต่อกับพันธมิตรหรือว่าคู่ค้าต่างๆได้แล้วลูกค้าก็จะนั่งกับแบงก์ A หมดใช่แบงก์ A ก็ได้เปรียบว่าโอเคเขาเป็นแบงก์ที่สามารถต่อกับธุรกิจต่างๆได้ลูกค้าก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายสุดแต่ถ้ามองอีกมุมนึงยากๆหน่อยก็คือว่าส่วนที่เกิดขึ้นได้วันนี้แบงก์มีพลังของเขามีคุณค่าของเขามี value ของตัวเองของ value หลักก็คือลูกค้านี่แหละฐานลูกค้าแล้วก็ข้อมูลกับลูกค้าแต่อีกอันนึงเกี่ยวกับฐานลูกค้าผมมองก็คือ interaction กับลูกค้าเวลาที่เรามีกับลูกค้าผู้ลูกค้าวันนี้เข้ามาหาแบงค์ไม่ที่สาขาที่ ATM หรือที่ mobile app นั่นคือเวลาที่ดีที่เรามีกับลูกค้าเรามีเวลาหน้าของลูกค้าเรามีแบบ FaceTime กับลูกค้าเงี้ยเรามี data กับลูกค้าเราเข้าใจลูกค้าดีขึ้นทำให้เราสามารถอาจจะcross sell หรือ up sell อะไรให้ลูกค้าได้ถ้าวันนึงเราบอกว่าเราเป็นแค่แพลตฟอร์มแล้วคนอื่นก็สามารถไปมีหน้าร้านกับลูกค้าได้หมดมันก็ไปถึงจุดมุมหนึ่งนั้นแบงค์จะอยู่แค่เป็นตัว operate ข้างหลังเฉยๆแล้วเปล่าเป็นแค่แพลตฟอร์มแล้วเราก็เสียเวลาที่เราเป็นคุณค่าที่เราเคยจับต้องกับลูกค้าได้เนี่ยเสีย engagement ของลูกค้าไปมันก็เลยเป็นสิ่งที่ยังถกอยู่ว่าแล้วมันจะจบยังไงแล้วแบงค์ต้องวางตัวยังไงแบงค์ให้ใครมาต่อได้บ้างแบงค์ให้ใครมาต่อแล้วเป็นคล้ายๆเป็น threat แบงค์ให้ใครมาต่อแล้วเป็นโอกาสคิดว่าไม่มีคำตอบง่ายๆไม่ใช่หรอกแต่คิดว่าเปลี่ยนไปที่มันต้องไปทางนั้นแล้วแหละในอนาคตแต่ไม่ได้เร็วนะเพราะจริงๆที่เราเรียกว่าก็แบงก์ใหญ่ต่างๆก็ยังคงถือฐานลูกค้าไว้แน่นๆอยู่แต่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าสมรภูมิการแข่งขันละใครจะไปยังไงแล้วคล้ายๆมันจะปรับเปลี่ยนไปยังไงใน5 ปีข้างหน้า10 ปีข้างหน้าก็ยังเป็น strategy แล้วก็เป็นสิ่งที่แบงก์ยังคิดอยู่ละกันนะคะว่าสุดท้ายเราจะเปิดเยอะแค่ไหนเราจะเปิดเรื่องอะไรก่อนหลังซึ่งเป็นคำถามของคุณมาโนอีกข้อนึงนะคะที่อยากจะรู้ว่านอกจาก payment API แล้วก็API ที่ทำให้คนข้างนอกสามารถเข้ามาแท็บดูข้อมูลลูกค้าได้เนี่ยคิดว่ามี API ประเภทไหนอีกที่แบงก์น่าจะเปิดในอนาคตนี่พี่ทอมมี่ตอบด้วยก็ได้นะคะในฐานะที่คอนซูม API หลายอย่างเหลือเกินในการทำดิจิทัลแบงก์ตอนนี้ถ้าถามผมนะครับมีให้นึกเร็วๆตอนนี้อาจจะเป็นอันนึงก็คือเป็นเรื่องของยกตัวอย่างอย่าง KYC Identity อย่างเงี้ยครับสมมุติแบงก์เปิดให้เชื่อมโดยตรงแล้วก็ทำการยืนยันตัวตนผ่านแบงก์นะครับก็น่าจะช่วยให้บริการอื่นๆ financial institution หรือว่า fintech ที่อยากจะทำการยืนยันตัวตนลูกค้าสามารถทำการยืนยันตัวตนได้ง่ายขึ้นครับอันนี้ก็น่าจะเป็น API ตัวหนึ่งที่น่าสนใจ API อื่นๆก็เป็นพวกโอนเงินถอนเงินอะไรอย่างนี้มั้งฮะแล้วก็การ retrieve data transaction history ถ้าอนุญาตนะครับครับแต่ที่คุณธนาว่าก็คือว่าก็แบงก์ก็คงต้องยังคงต้องวิเคราะห์อีกเยอะเหมือนกันนะครับว่าเปิดแค่ไหนเปิดเราใครบ้างที่เข้ามาจับตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับค่ะพี่ทอมมี่มีอะไรจะเสริมไหมคะเรื่องนี้นอกจาก KYC
แล้วก็ transaction data ติดไปหมดละถ้าตัวที่ลูกค้าเข้ามาถามมากที่สุดก็คืออยากได้ authentication ก็คือตัว KYC แหละเพราะแบงก์เนี่ยเป็นที่เดียวที่ไปคล้ายๆ verify ตัวตนลูกค้าได้แบบหนักที่สุดเพราะเป็นองค์กรที่กำกับว่าต้องคล้ายๆยืนยันตัวตนลูกค้าเลยถ้าเราสามารถยืมตรงนั้นมายืนยันตัวลูกค้าต่อเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่คล้ายๆมี value ในสามารถการรับลูกค้าเข้ามาอันที่สองคือข้อมูลลูกค้าโดยเฉพาะข้อมูลการเงินเนาะไม่ว่าเราจะเอาไปทำช่วยลูกค้าทำภาษีต่อเอาลูกค้าไปทำความเข้าใจในการเงินของเขาหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นข้อมูลลูกค้าข้อมูลทุกอย่างที่เหลือก็เป็นธุรกิจที่คุณทวีชัยก็ทำอยู่แล้วเรื่อง payment ต่างๆการโอนย้ายเงินไปมาแต่ถ้าคิดไปต่อเนี่ยถ้าสามารถเข้าไปถึงบัญชีเขาจะไปปล่อยกู้ต่อจะไปทำอะไรต่อมันทำได้เยอะอยู่เหมือนกันถ้าเข้าถึงความcore banking product ในแบงก์ละค่ะซึ่งจริงๆก็ยากเนาะเหมือนเอาสิ่งที่เป็น competitive advantage ของแบงก์มาเปิดให้คนอื่นสามารถร่วมใช้ด้วยเนี่ยน่าจะเป็น strategy ที่ต้องคิดใหญ่สำหรับผู้นำด้าน banking ของไทยในอนาคตนะคะซึ่งคำถามต่อไปของattendee นะคะคุณจินถามว่า What will it take for banks and fintech to move from zero-sum game relationship ไปถึง sharing relationship จะทำยังไงให้ fintech กับแบงก์มาแชร์ข้อมูลร่วมกันได้อะคะแล้วก็ขยายพายอันนี้ fintech นี่ ready ฮะ fintech ready แต่แบงก์ไม่ ready นะคะตอนนี้คือในคำถามผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องหาคือผมว่าแบงก์ก็ต้องมีตอบคำถามอันนึงในยุทธศาสตร์ที่แบงก์เซตขึ้นมาเพราะว่าสุดท้ายคำถามคือแชร์ได้ไหมแต่ว่าแบงก์ต้องได้อะไรกลับมาบางครั้งมันเป็น commercial model คือว่าแบงก์ต้องคิดเงินในการแชร์เท่าไหร่ที่มัน make sense ก็คือว่า fintech ก็โอเคเสียค่าประมาณนี้ผ่านทางเพื่อได้เข้าถึงลูกค้าแบงก์เองก็โอเคก็เป็นคล้ายๆเป็นบริการที่ให้ออกไปบางคนก็คิดชาร์จบางอันที่บอกว่าเป็นแชร์ data model บางครั้งฉันให้ข้อมูลคุณให้ข้อมูลฉันเพราะฉันอยากเข้าใจลูกค้าวันนี้ก็คล้ายๆข้อมูลก็เป็นมีคุณค่าเท่ากับเงินเหมือนกันถ้าเอาข้อมูลมาปั่นเราสามารถเข้าใจลูกค้ามากขึ้นแต่อันนี้เป็นสิ่งยากนิดหนึ่งเพราะมันไปตั้งโมเดลตั้งราคาตั้ง commercial ของวิธีการแชร์เนี่ยตั้งไว้ที่ประมาณไหนอะไรยังไงเนี่ยมันต้องเอาไว้ชัดคือมันทั้งให้ทั้งได้ถ้าให้ได้อยู่แล้วเราได้อะไรกลับมามันจะต้องมองไว้ให้มัน value เป็น win-win นะฮะในใจผมค่ะคุณมิ้นอีกข้อหนึ่งใครจะเป็นลูกค้ากลุ่มแรกในประเทศไทยที่จะเดี๋ยวนะคะ Whom would be the first group of targeted customer in Thailand under upcoming disruption between those with high capabilities and those who would otherwise unable to access traditional banking ใครจะเป็นลูกค้ากลุ่มแรกในประเทศไทยที่จะได้รับผลจากเรื่องการ disrupt อันนี้ไม่รู้พยายามตอบให้แล้วกันคือแน่นอนอยู่แล้วก็คือคนที่ถูก underserve นะฮะแน่นอนเพราะว่าคนที่บริการเข้าถึงมากๆอยู่แล้วเนี่ยโอเคก็อาจจะมีนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาทำแต่จริงๆถ้าบอกว่าเมืองไทยเป็นประเทศที่การเข้าถึงบัญชีธนาคารและการบริการธนาคารเข้าถึงเยอะเนาะคนไทยจริงๆเข้าถึงเยอะมากพอสมควรเอาจริงๆหลับตาเดินก็ชน ATM แล้วแหละแต่จริงๆแล้วก็คือไม่ใช่ประเทศที่คนเข้าไม่ถึงแต่มันมีคำว่าคนที่ underserve คนที่อย่างที่ถามคำถามมาlow credit score หรือไม่มี credit score ไม่มี access ต่างๆเข้าถึงยากเนี่ยตรงนั้นจริงๆก็เป็นที่ไม่ใช่ถูก disrupt แต่จริงๆอาจจะเป็นที่ fintech อย่างตัวที่ผมทำงานอยู่เนี่ยก็มองอยู่ว่ามันจะมีลูกค้ากลุ่มใหญ่ๆนะที่ underserve ไม่ได้เสิร์ฟนะแต่ถูก underserve เราสามารถเข้าใจลูกค้ากลุ่มนี้มากขึ้นไหมในแบบบริการในช่องทางอื่นๆที่เรารับเขาอยู่แล้วอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการธนาคารนะเราเข้าใจเขาเรารับรู้เขาเราค่อยมาโปะแล้วเอาแบบคล้ายๆบริการการธนาคารบริการการเงินต่างๆเข้าถึงเขาได้มากกว่าหรือเปล่าก็เลยคิดว่าจะเป็นกลุ่มเรียกว่า under bank แล้วกันไม่ใช่กลุ่ม non bank จ
พี่ทวีชัยมีความเห็นไหมคะอย่างเมื่อเร็วๆนี้เมื่อวานเพิ่งเห็นข่าวเรื่อง DeepSpark ได้รับเข้าไปอยู่ใน Sandbox ของ BOT ในการทำ peer-to-peer lending ครับก็DeepSpark มันทำเป็น peer-to-peer lending platform นะครับก็พยายามเข้าไปเจาะกลุ่มนี้เหมือนกันนะครับก็คือกลุ่ม underserved people แต่ว่าวิธีการของ DeepSpark เนี่ยคือเนื่องจากว่าเราเข้าไม่ถึงข้อมูลธนาคารของลูกค้าครับเราก็จะใช้วิธีคาดการณ์ว่าลูกค้าคนนี้มีความน่าจะเป็นที่จะเรียกว่าคืนเงินนะฮะมากน้อยแค่ไหนโดยอาศัยข้อมูลที่เราเรียกว่า alternative data นะครับถ้าเกิดกลับมาที่เรื่องท็อปิกของเราที่เรียกว่า open banking open API เนี่ยจริงๆอันนึงคือถ้าเกิดเราไม่ได้มองที่แบงก์อันเดียวคือปกติผมคิดว่าหลายๆคนมีบัญชีธนาคารหลายๆอันนะครับแล้วก็ทำ transaction หลายๆที่กลุ่มคนที่เป็น underserved เนี่ยunderbank เนี่ยคือจริงๆเขามีบัญชีธนาคารเหมือนกันแต่เขาอาจจะไม่ได้มีpay slip เขาไม่มีเงินเดือนที่จะวิ่งเข้าธนาคารที่ทำสำหรับในการกู้เงินได้แต่เงินของเขาอาจจะวิ่งเข้าธนาคารหลายๆที่นะครับเขาอาจจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายของแล้วเงินก็วิ่งเข้าหลายๆที่นะครับรับช่องทางรับชำระมีหลายที่เข้ามาคือถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะดึงข้อมูลพวกนี้ขึ้นมา cross bank สมมุตินะฮะเราก็อาจจะสามารถ predict ได้ว่าคนนี้มีพื้นฐานรายได้เป็นยังไงมีการจับจ่ายใช้สอยเป็นยังไงบ้างแล้วเราก็อาจจะ evaluate ได้ว่าเนี่ยคนนี้ควรจะให้ credit score ประมาณไหนอันนี้จริงๆก็เป็น opportunity อันหนึ่งเหมือนกันนะฮะถ้าเรามี access to data ลักษณะนี้ครับแต่ business model ก็ต้องว่ากันอีกทีว่าเราจะ crack business model อย่างนี้ได้ยังไงในกรณีที่เราทำการดึงข้อมูล cross bank ขึ้นมาครับซึ่งอันนี้ค่ะอยากจะถามต่อเหมือนกันว่าในเรื่องของการ pull data จากหลายๆแบงก์มาเพื่อทำ credit score หรืออะไรก็ตามเนี่ยอย่างเมืองไทยเองก็มี National Credit Bureau หรือ NCB ซึ่งเป็นผู้ที่ให้แล้วผู้ที่คิดแล้วก็เปิดcredit score ของแต่ละคนให้กับแบงก์ไปใช้ในการปล่อยสินเชื่อเนาะซึ่งสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการเปิดให้บริษัท FinTech เข้ามาแตะได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆถ้าเราอยากจะพัฒนาการเข้าถึงระบบบริการทางการเงินหรือว่าเปิดให้คนข้างนอกเข้ามาใช้ข้อมูลของแบงก์มากขึ้นผ่าน API อย่างเงี้ยสิ่งที่เราต้องการจาก regulator ค่ะในการที่จะ support เรื่องนี้ให้เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรบ้างแบงก์จะตอบก่อนรู้ใส่หัวแบงก์เลยแต่ว่าอันนี้ทวีว่าตอบง่ายๆจริงๆในมุม regulator คือ standardization มาตรฐานที่ชัดเจนเพราะถ้าถึงทุกแบงก์วันนี้มาเปิดแล้วบอกว่าโอเคมีวิธีต่อและเปิดมากับแบงก์กขคงนะแต่มันคนละวิธีหมดเลยเนี่ยซาร่าอย่างคุณทวีชัยก็คงปาดเหงื่อนิดนึงโอเคเดี๋ยวต้องเปิดต่อกับแบงก์กท่านี้นะแบงก์ขอท่านี้แบงก์ขอคือมันทำให้คล้ายๆมันมีเอฟฟอร์ตซ้ำๆทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยพยายามทำให้การปฏิปต่อในเศรษฐกิจเราอ่ะมันราบรื่นขึ้นมันเพิ่มคล้ายๆมันไม่ใช่เพิ่มมันลดfriction ในการให้ทุกคนมาปฏิปต่อทำให้บริการมันเชื่อมต่อกันได้ง่ายขึ้นวิธีเดียวที่ตรงนั้นเกิดขึ้นได้คือ standardization เมื่อกี้นะอาจจะพูดตอนต้นว่าใช่ที่ยุโรปมันเหมือนมีแบบ standardization มากบ้างแต่ที่ผมเข้าใจพอแบบไม่ได้ enforce standardization แรงๆเนี่ยมันก็จะมีแบบงอกออกมาเป็นท่า A ท่า B ท่า C ของ PSD2 คืออย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วถ้ามันไม่ตรงกันเป๊ะเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยมากขนาดนั้นมันเหมือนมีประตูเปิดแต่ว่ามีกลล็อกหลายๆแบบมันก็จะเป็นผมเรียกเป็นแรงที่จะเสียไปใช่เปล่ากับเศรษฐกิจที่แบบจะเอาแรงไปพัฒนาอะไรใหม่ๆกลายเป็นแรงก็ต้องไปทำอะไรซ้ำๆเดิมๆเลยเรื่อง standardization เป็นเรื่องสำคัญอันนี้สำหรับผมเองเนี่ยคือถ้าถามว่า regulator เข้ามาช่วยอะไรได้บ้างเนี่ยคือส่วนตัวคือถ้ามี standardized API ก็ดีครับก็สามารถเชื่อมต่อได้ง่ายขึ้น cross bank ทุกแบงค์นะครับแต่ว่าถ้ามันต่างกันสมมติว่ามันต่างกันนะฮะจริงๆถ้ามีให้เชื่อมเนี่ยเราผมว่า
ดีกว่าไม่มี แล้วก็จากปัจจุบันเนี้ยคือถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเอาเป็นว่าแบงก์ใหญ่แล้วกันนะหรือว่าทุกแบงก์เลยเนี่ยออก API มาให้มาเนี่ยทุกคนมี standard เรียบร้อยในการเชื่อมต่อจากเดิมเนี่ยที่ผมอาจจะต้องไปเข้าคิวเชื่อมแต่ละแบงก์เนี่ยบางอันปีหนึ่งบางอัน6 เดือนคราวนี้ทุกแบงก์มี API ให้ผมเชื่อมเนี่ยผมอาจจะเชื่อมทั้งแบงก์ทุกแบงก์เนี่ยอาจจะทำทั้งหมดทุกอันเนี่ยเสร็จภายใน6 เดือนเพราะว่าเราสามารถใช้ resource เราอ่าน API แล้วก็ทำการเชื่อมแล้วก็เทสได้แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะถ้าเกิดว่าทาง regulator เข้ามาช่วยได้เนี่ยคือส่วนตัวเองคิดว่าอันหนึ่งที่อาจจะเป็น concern ที่ทำให้แบงก์หลายๆแบงก์เนี่ยอาจจะ held back นิดนึงคือแบบยังไม่ได้เปิดเต็มที่เพราะว่ามันยังไม่มี framework ชัดเจนว่าใครที่เข้ามา participate ได้ใครที่เข้ามาใช้ API ได้บ้างแล้วเวลามาใช้แล้วเนี่ยใครเป็นเรียกว่าเป็น liability เป็น liable entity คือใครต้องรับผิดชอบเวลาเอา API ไปใช้แล้วเนี่ยแบงค์รับผิดชอบอีกหรือเปล่าคือ compliance ของแบงค์ก็คงหนักใจเวลาเอาพวกนี้ไปใช้คุณเอาไปใช้แบงค์ก็ต้องมารับผิดชอบคือถ้ามันมี framework ตรงนี้บอกว่าคนที่จะมาใช้ต้องเป็น entity ที่ABC เท่านั้นไม่ได้หมายถึงว่าเป็นบริษัทนะฮะแต่ว่าเป็นกำหนดขอบเขตมาว่าใครบ้างที่สามารถเข้ามาใช้ได้แล้วก็มีการกำหนด framework ชัดเจนว่าลักษณะไหนยังไงให้ใครเป็นผู้รับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะช่วยได้แต่ไม่ส่วนตัวเองเนี่ยไม่อยากให้เป็นลักษณะเป็นmandate แบบว่า enforce ขึ้นมาแล้วออกเป็นลักษณะกึ่งบังคับแล้วก็เป็น regulation ขึ้นมาเลยเพราะว่าที่ผ่านมาเวลาเป็นลักษณะนั้นปุ๊บเนี่ยคือแบงก์ชาติเองก็จะต้องเข้ามาควบคุมกำกับซึ่งก็ยากแล้วเวลาเราใน Open API Economy เนี่ยคือเราก็ imagine นะครับมันก็จะต้องมี startup เยอะมากที่อยากจะเข้ามาเชื่อมหรือองค์กรหลายๆองค์กรอยากจะเข้ามาเชื่อมแบบนี้เนี่ยการกำกับนี่ทำได้ยากมากมันดูทีละเคสผมจะมา approve ทีละอันยากมากคือถ้าเป็นไกด์ไลน์ให้แบ่งแล้วคือไม่ได้เป็น regulation โดยตรงนะครับผมว่าน่าจะดีครับแต่อยากให้มีชัดเจนเพื่อให้แบงก์สามารถทำงานได้ง่ายขึ้นผมคิดครับโอเคค่ะพี่ทอมมี่เห็นด้วยไหมคะว่าอยากให้เรื่องนี้ mandate by law หรือเปล่าหรือว่าอยากให้เป็นการ enforce แบบเป็นไกด์ไลน์ก็ไม่สามารถใส่หมวก regulator ได้ขนาดนั้นไม่เคยนะฮะแต่ในแง่คน consume ละกันนะอย่างแบบเป็นแบบเคไลน์อย่างเงี้ยค่ะตรงกลางคือสุดท้ายบางเรื่อง regulator เขาก็ไม่อยากต้องบังคับมือทุกเรื่องแต่ใช่แน่นอนเรื่องไหนบังคับมือมันก็เกิดขึ้นพร้อมเพย์ที่ต้องดันขึ้นมาNational Digital Identity ขนาดดันขึ้นมาอย่างค่อยๆไปกันอยู่เลยนะฮะแล้วไอ้อย่างเนี้ยที่มันยังเบลอๆกว่าเรื่องพวกนั้นอีกเนี่ยมันไม่ง่ายทีเดียวถ้าไม่ดันลงมาแต่จะบอกให้ดันลงมามันก็ไม่ชัดเจนว่า agenda ของการดันตรงนั้นมันก็ต้องเห็นให้ชัดว่ามันมีแบบ economy API economy พร้อมนะ startup เราพร้อมนะระบบนิเวศเราพร้อมที่จะมาใช้ไม่ใช่แบบปุ๊บทำไปแล้วมันก็เพราะมันเป็น effort ที่ยิ่งใหญ่พอสมควรสำหรับแบงก์ใหญ่การที่ให้เขาลง effort ขนาดนั้นน่ะมันมีระบบนิเวศตรงนั้นที่พร้อมที่จะเข้ามาใช้จริงๆแค่ไหนด้วยมันก็ต้องถูกที่ถูกเวลาแล้วกันวันนึงผมคิดว่ามันก็มาเป็น mandatory regulation แต่วันนั้นคือเมื่อไหร่ที่มันอาจจะถูกที่ถูกเวลาในการคล้ายๆดันเราไปด้านนั้นมากที่สุดมากกว่าซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันดูเป็นเรื่องใหญ่เนาะสุดท้ายแล้วมันจะตกเป็นpurview ของใครคะของแบงก์ชาติหรือเปล่าหรือว่าของกลต.หรือของ EFDAเชื่อว่าแบงก์ชาติดูอยู่นะเรื่องนี้นะแต่ว่าจริงๆส่วนตัวยังคิดว่าถ้ามันจะเกิดเนี่ยอาจจะเป็นมีแบงก์ที่มองการไกลที่อยากปรับตัวเองเยอะที่จะเป็นคนก้าวแล้วก็แข่งกันไปใน support room นั้นที่เราอาจจะมีเดี๋ยวน่าจะเทคอีกได้อีกแค่คำถามหรือ2คำถามแล้วนะคะมีคำถามหนึ่งน่าสนใจบอกว่า middle ground สำหรับแบงก์กับ tech platform อย่างเช่น Grab หรือ Line เรื่อง data sharing หรือเรื่องแบบ monetization เนี่ย
ส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าพวก tech company นะอยากจะเข้าไปเล่นใน banking space ค่อนข้างเยอะเนาะอย่าง Grab เองก็เริ่มแบบทำ lending อย่าง Grab Finance เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยแบงก์เองก็เริ่มหันมา fight back แล้วก็ออก product เหมือนกันอย่าง Purple Venture กับ Robinhood นะคะของ SCB ที่ออกมาทำ food delivery จริงๆแล้ว collaboration model เนี่ยมันจะดีสำหรับทุกคนจริงๆหรือเปล่าแล้วก็คิดว่าอยากจะคุณคิดว่าจะเห็นว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะชนะอีกฝั่งหรือเปล่าคือมันจะออกมาหน้าตายังไงเนี่ยการสมรภูมิอันเนี้ยค่ะถ้าในมุมมองของผมเองนะฮะที่อาจจะอยู่ตรงกลางที่ทำอะไรแบบนี้อยู่ก็จริงๆบอกว่าเป็น collaboration เปล่าก็เป็นเนาะชื่อมันกสิกรไลน์ชัดเจนแล้วเป็น collaboration แต่อาจจะอยากฉีกมองในแง่ใช่แน่นอนพวกแพลตฟอร์มใหญ่อะมักจะอยากเข้ามาทำเรื่องการเงินไม่รู้เพราะอะไรบางคนก็เห็นว่าเรื่องการเงินเป็นธุรกิจที่มี margin สูงนะฮะแล้วก็แพลตฟอร์มใหญ่เป็นบริการที่เข้าถึงลูกค้าและเข้าใจลูกค้าเยอะมันก็มีคล้ายๆมี natural synergy ตามธรรมชาติของมันและที่ทำด้วยกันน่าจะมีบริการที่ออกมาทำให้มันเข้าถึงลูกค้าได้กว้างขึ้นแต่จริงๆบอกว่าอันไหนดีกว่าหรือเปล่ามองอย่างนี้ดีกว่ามองในแง่ผู้บริโภคเนี่ยยังไงก็ได้ดีหมดขอให้มีการแข่งขันเกิดขึ้นเนี่ยยังไงมันมีผู้ชนะผู้แพ้เป็นไปได้แน่นอนแต่ว่าส่วนมากผู้ที่จะต้องเข้ามาชนะในจุดการแข่งขันนั้นได้ก็แปลว่าเขาทำบริการที่ออกมาดีมากกว่าสำหรับผู้บริโภคถูกมากกว่าอะไรก็แล้วแต่ก็เลยขอให้มีที่มีการแข่งขันเกิดขึ้นได้เยอะขึ้นซึ่งก็พาร์ทหนึ่งก็คือที่เรามาคุยวันนี้คือทำไงให้มันมี Open Economy ที่มีการแข่งขันเยอะขึ้นเพราะในวันที่มีการแข่งขันเยอะไงผู้บริโภคก็ชนะตลอดอยู่แล้วแหละมันจะมีบริการใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นก็เห็นด้วยเลยผมว่า มันเป็นพาร์ทของ Open API ผมว่าพอมีอันนี้ขึ้นมาพวกสตาร์ทอัพหรือฟินเทคก็แข่งกับแบงก์แบงก์เองก็เห็นข้อมูลแล้วก็มันไม่มีอะไรที่จะไปห้ามให้แบงก์บอกว่าไม่ห้ามเข้ามาแข่งแล้วจริงๆผมว่านี้เป็นเหตุผลอันหนึ่งนะที่ผมคิดว่าแบงก์ควรที่จะenter เข้ามาใน space ตรงนี้เพราะว่ามันจะเกิดeconomy ใหม่ๆแล้วแบงก์เองเนี่ย1คือเข้าไป participate ก็ได้หรือ2ก็คือสร้าง service ใหม่ขึ้นมาเองเพื่อ compete กับ service ที่ตัวเองเปิด open API คนอื่นไปใช้ก็ได้ครับผมว่ามันเป็น healthy competition นะครับค่ะเดี๋ยวขอคำถามสุดท้ายนะคะ API standard เป็นเรื่องสำคัญแต่ใครเป็นคนกำหนดครับอันนี้เราตอบไปแล้วเนาะrerun เดี๋ยวจะมีโพสต์ rerun ให้นะคะบน Facebook Event ของเราแล้วก็มีคนถามว่าเราจะออดิตเรื่องนี้ยังไง Service แบบนี้ก็คงเป็นหน้าที่ของแบงก์แล้วก็ regulator เนาะในการออดิตว่าใครจะเข้ามาใช้ API ได้บ้างแล้วก็ access มีขนาดไหนคำถามสุดท้ายที่อยากจะเลือกขึ้นมาตอบนะคะเป็นเรื่อง what kind of digital transformation that banks in Thailand are looking to implement to match the demand of growing digital expectations of customer อันนี้เดี๋ยวขอถามทั้งพี่ทอมมี่แล้วก็ทางพี่ทวีชัยเลยแล้วกันนะคะว่าในยุคที่มันมีโควิดเข้ามาแล้วก็customer behavior เปลี่ยนไปแบบนี้เราควรจะแบงค์ไม่ว่าจะเป็นแบงค์หรือฟินเทคเองเนี่ยมองยังไงเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของ digital expectation ของลูกค้าแล้วก็เราจะ meet มันยังไงในฐานะคนที่ให้บริการเรื่องการเงินถ้าจะ simplify คำถามนิดนึงก็คือคิดว่าเทรนด์ในอนาคตจะเป็นยังไงแล้วก็ในฐานะแบงค์ดิจิทัลแบงค์หรือว่า FinTech เนี่ยจะ capture opportunity นี้ยังไงไปก่อนแล้วกันแต่จริงก็เห็นชัดช่วงโควิดนี้ที่ผ่านมาเราเจอหน้ากันไม่ได้โลกมันก็ถูกบังคับโดยปริยายไปในโลกดิจิทัลทำยังไงให้ถึงเข้าถึงบริการไม่ว่าจะซื้อของซื้ออาหารหรือบริการต่างๆผ่านโลกออนไลน์ของเราอาจจะเป็นมือถือนะตอนนี้แบงกิ้งเหมือนกันแต่โชคดีแบงก์ในเมืองไทยเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยน transform ตัวเองให้มีคล้าย
หน้าร้านที่เป็นอยู่ในมือถือนะฮะหรืออยู่ในออนไลน์ให้ลูกค้าเข้าถึงได้ซึ่งตรงนั้นก็ยังเห็นว่าคนก็ยังเข้าถึงธนาคารได้ไม่ติดขัดถึงแม้ออกจากบ้านไม่ได้แล้วตรงเช่นเดียวกันมันจะเกิดขึ้นกับในธุรกิจอื่นๆนอกจากธนาคารเป็นไปหมดแต่ไหนๆเรามาคุยถึง Open API ที่อยากโยนอันนึงโจทย์อันนึงวันนี้ก็ณวันนี้เนี่ยก็เห็นร้านค้าพยายามที่อยากจะให้บริการออนไลน์เอาแบบเบสิกสุดเดี๋ยวผมค่อยโยนบอลให้คุณทวีชัยนะฮะเรื่อง payment อาจจะดูเหมือนมันก็มี API payment เยอะแต่มันเป็นแบบความปวดหัวของทุกบริการที่จะทำไงให้ต่อและรับ payment ได้เนาะวันนี้แล้วมันก็เหมือนแบบจริงต่อมันจะมีเครดิตการ์ดสแตนดาร์ดบ้างแต่ว่าคนไทยส่วนมากเนี่ยไม่ได้มีการ์ดนะฮะไม่ได้แบบเข้าถึงการ์ดขนาดนั้นแล้วบางครั้งก็ใช้บัญชีนี่แหละซึ่งมีโมบายแบงกิ้งแต่มันไม่ได้มีวิธีเชื่อมต่อไอ้ตรงนั้นให้ดีๆทุกวันนี้ก็เห็นหลายแบงค์ทำแต่ว่าผมเชื่อว่ามันทำได้ดีกว่านี้อีกเยอะคือการที่ธุรกิจอันนึงอยากจะมาต่อให้ payment ราบรื่นวันนี้มันยากมากมายทีเดียวมันยังเป็นแบบคำถามซึ่งมันไม่ควรเป็นมันควรเป็นสิ่งที่แบบคล้ายๆเป็น after thought อยากต่อได้ต่อกับแบงค์ไหนก็ได้ไม่ใช่วันนี้ต้องมานั่งเฮ้ยเอาไงดีต่อผ่านใครดีต่อแล้วมันจะใช้ได้หรือเปล่าแล้วต่อมันใช้ไม่ได้ไปยังไงมันเป็นคำถามที่บอกว่าโลกเราถูกผลักไปในโลกออนไลน์ละเรายังต้องตามอีกเยอะนะในง่ายๆในอุตสาหกรรมเราผมคิดว่าอย่างนั้นนะในเรื่องนี้ผมถึงแม้จับกันมาเยอะแต่คิดว่าเรายังไปไม่ค่อยไกลเลยยังต้องอีกหลายก้าวพอสมควรไม่รู้คุณทวีชัยว่ายังไงในเรื่องนี้ คือจริงๆอันนี้เพิ่งนั่งคุยกันเองเมื่อวานเรื่องนี้พอดีเลยคุยกันเองกับเพื่อนๆคือทุกวันนี้เนี่ยช่วงโควิดเนี่ยเห็นtransaction เพิ่มขึ้นเยอะแล้วก็คนก็เปลี่ยนมาช็อปออนไลน์กันเยอะนะครับคนที่บ้านก็เหมือนกันก็ว่างก็ดูโทรศัพท์แล้วก็ช็อปไปได้เรื่อยๆทั้งวันกลางคืนก็ช็อปได้เสาร์อาทิตย์ก็ช็อปได้แล้วก็เริ่มเป็นนิสัยใหม่เป็น habit ใหม่นะครับคือมันสะดวกมากแล้วก็คิดว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยไม่น่าจะกลับคือหมายความว่าไม่น่าจะเลิกไปก็คือมันคงติดตัวไปแล้วล่ะมันเป็น habit ที่จะเกิดขึ้นแล้วก็เทรนด์นี้คง last คือ e-commerce คงมาแล้วก็คนก็จะทำ transaction ออนไลน์กันมากขึ้นแล้วก็แต่อันหนึ่งที่นั่งคิดอยู่ก็คือว่าเนี่ยเหมือนอย่างที่เมื่อกี้คุณธนาพูดเลยทำยังไงให้ user experience มันดีกว่าที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้มันจะมี API แบบไหนบ้างให้เราเชื่อมได้หรือเราจะทำยังไงได้บ้างคือ API ที่ผมเห็นอยู่นี่มันก็ยังติดขัดอยู่ทำยังไงให้มันลื่นกว่านี้ให้มันดีกว่านี้ก็แต่ด้วยความที่ทางผมเองเนี่ยคือเราเป็น wallet นะเป็น payment gateway แต่ว่าcore จริงๆ source of fund หรือเงินจริงๆอยู่ที่ธนาคารมันก็ต้องอาศัยของแบงค์เข้ามาร่วมด้วยก็เนี่ยมองหาอยู่เหมือนกันว่าทำยังไงนะถึงตรงนี้มันถึงจะดีขึ้นแต่มันคงเป็นเจอร์นี่คงเป็นอะไรที่เราต้อง evolve ต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็หลังจากนี้ไปคือผมคิดว่าเนี่ยแหละไอ้พวก API พวกนี้มันสิ่งที่มันจะมาช่วยคือทำให้อย่าง startup อย่างพวกผมเนี่ยไปโฟกัสตรงที่ user experience มากขึ้นทำยังไงให้มันดีขึ้นกว่าเดิมครับโอเคค่ะได้ค่ะเวลาหมดแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้ต้องขอบคุณพี่ทอมมี่แล้วก็พี่ทวีชัยมากๆนะคะที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์แล้วก็มุมมองเล็กๆน้อยๆในฐานะที่เป็นคนที่ทำธุรกิจในวงการการเงินของเรานะคะซึ่งถ้าฟังดูแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่า Open Banking เนี่ยมันน่าจะเป็น long road ละกันอีกนานกว่าที่เราจะเดินไปถึงแต่ว่าแบงก์ก็ค่อยๆเปิดAPI เพื่อให้คนข้างนอกหรือว่าบริษัทข้างนอกเข้ามาแท็บข้อมูลที่ตัวเองมีเพื่อที่ทางแบงก์แล้วก็บริษัทฟินเทคหรือว่าบริษัทเทคโนโลยีจะได้หา revenue โมเดลใหม่ๆแล้วก็สามารถไปแท็บลูกค้าที่เราไม่เคยเซิร์ฟได้ในอนาคตเนาะซึ่งต่อไปเนี่ยจะหน้าตาออกมาเป็นยังไงก็ต้องรอดูว่า regulator อยากจะเข้ามามากำกับขนาดไหนนะคะซึ่งต่อไปคนที่จะได้ประโยชน์จริงๆก็คงจะเป็นลูกค้าหรือว่า consumer นั่นเองที่จะได้ user experience ที่ดีขึ้นแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่มากขึ้นเช่นเดียวกันคราวนี้พี่ๆมีอะไรอยากจะฝากก่อนทิ้งท้ายไปไหมคะสัก1 นาทีผมเอาที่เมื่อกี้นี้คุณธนาพูดไว้ตอนต้นๆเนี่ยคือผมว่าผมเห็นแล้วมีแบงค์ที่เริ่มเข้ามาทำเรื่อง Open API ผมอยากจะฝากแบงค์อื่นๆที่ยังไม่ได้เริ่มคิดนะครับควรจะต้องเริ่มคิดแล้วคง seriously think about อันนี้ strategy อันนี้เพราะว่า
ถ้าเมื่อมีคน move แล้วคนที่ไม่ได้ move เนี่ยคุณจะเรียกว่า irrelevance ในอนาคตนะเพราะว่าคนก็จะไปใช้อันที่เขาเปิดให้ใช้ครับคือแบงค์ที่ไม่คนที่เชื่อมต่อไม่ได้เลยก็คนก็จะไม่ได้ใช้ในอนาคตนะครับครับก็ครับฝากไว้ประมาณนี้คำเตือนจาก FinTech นะคะครับ ผมสั้นๆถ้าไปต่อจากคุณทวีชัยเลยแต่ว่าสำหรับแบงค์ที่เปิดบางครั้งมันก็จะทำนวัตกรรมใหม่ๆได้มากขึ้นก็ไหนๆนั้นก็ขายของเลยแล้วกันก็เดี๋ยวจะเห็นนวัตกรรมใหม่ๆเร็วๆนี้นะครับจากกสิกรไลน์ก็จะได้มองเห็นว่าถ้าเข้าไปต่อถึงกับตัวเซอร์วิสต่างๆกับทางธนาคารใหญ่แล้วแม่ค้ามีที่ใหม่ที่เราเข้าถึงลูกค้าอยู่แล้วตัวบริการ Line BK เนี่ยเราก็พยายามจะทำเข้ามาเพื่ออย่างน้อยทำให้ชีวิตราบรื่นขึ้นในการทำธุรกรรมต่างๆในที่คุณอยู่แล้วทำให้มันสะดวกขึ้นกว่าเดิมไปอีกก็จะได้เห็นพวกนวัตกรรมใหม่ๆพวกนี้แหละก็เป็นตัวอย่างอยากให้อย่างน้อยจะเป็นตัวอย่างที่หนึ่งที่สามารถเอาบริการที่อาจจะน่าสนใจขึ้นและสะดวกขึ้นให้ลูกค้าใช้มันก็แล้วเราก็หวังว่าจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยในตลาดเราเยอะๆถ้าเราได้สามารถเปิดเป็น Open Economy ในเรื่องการเงินมากขึ้นครับผมโอเคค่ะขอบคุณมากๆนะคะพี่ๆที่สละเวลามาคุยกับเราวันนี้แล้วก็ขอบคุณ attendee ทุกท่านนะคะแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ส่งอีเมลเข้ามาได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะช่วยตอบให้ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะครับ